ก่อนอื่นเลยผมอยากให้คุณผู้ฟังเข้าใจคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้นะครับหากคุณผู้ฟังเพิ่มองค์ประกอบเหล่านี้เข้าไปในชีวิตอีกหนึ่งอย่างชีวิตคุณจะดีขึ้นทันทีเลยดังนั้นผู้เขียนท่านนี้ครับคุณเอ็ดมิเลตต้องบอกเลยว่าเขาได้สร้างบทเรียนที่จะเปลี่ยนชีวิตของท่านและถ้าหากคุณผู้ฟังฟังจนจบคุณจะค้นพบศักยภาพบางอย่างภายในตัวเอง The Power of One More ครับแนวคิดต่อไปนี้จะทำให้ชีวิตของคุณผู้ฟังดีขึ้นเริ่มครับเฟสแรกครับ One More Character สิ่งที่หากคุณเพิ่มระดับหรือเพิ่มคุณภาพของสิ่งนี้ได้ระดับความสำเร็จของคุณจะเพิ่มขึ้นมหาศาลสิ่งนั้นมีชื่อว่าตัวตนครับสำหรับเฟสแรกก็คือว่ากันตามในหลายแง่มุมการปรับเปลี่ยนตัวตนคือแนวคิดพื้นฐานที่สำคัญที่สุดถามแบบนี้แล้วกันครับคุณผู้ฟังเห็นด้วยไหมครับว่าหากเราอยากจะประสบความสำเร็จเราจะต้องเปลี่ยนตัวตนให้สอดคล้องกับความสำเร็จเห็นด้วยกับผมไหมครับและจริงๆเราทุกคนรู้เรื่องนี้กันอยู่แล้วแต่ความจริงที่เกิดขึ้นก็คือก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำสิ่งนี้สำเร็จดังนั้นเพราะอะไรการสร้างตัวตนให้ประสบความสำเร็จเป็นเรื่องที่สำคัญและจะมีคนส่วนน้อยเท่านั้นที่ทำจริงๆคุณผู้ฟังอยากให้เข้าใจคำนี้ครับ thermostat รีโมทแอร์ครับนี่น่าจะเป็นครั้งที่2ที่ผมพูดถึงรีโมทแอร์ตัวนี้สมมุติถ้าคุณผู้ฟังอยากจะปรับให้อุณหภูมิห้องมีอุณหภูมิ24องศาเซลเซียสคุณจะปรับตัวเลขแอร์เป็นที่เท่าไหร่ครับ24ถูกต้องไหมครับทีนี้ลองคิดภาพตามผมหากอากาศรอบๆในตอนแรกก่อนที่จะเปิดแอร์มันมีอุณหภูมิสูงมากถึง 31% แต่พอคุณเปิดแอร์ 24%ต่อให้ห้องนั้นจะมีอุณหภูมิจริงๆเท่าไหร่ก็ตามแต่ห้องนั้นจะกลายเป็นห้องที่มีอุณหภูมิ 24% เพราะคุณตั้งเทอร์โมสแตทไว้ที่แอร์ของคุณตัวตนคือแบบนั้นเลยครับหากคุณอยากจะประสบความสำเร็จสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือการทำให้ตัวตนของเราเหมาะที่จะรองรับความสำเร็จนั้นลองคิดภาพตามผมนะครับคุณเคยเห็นใครที่ร่ำรวยแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาจนไหมครับคุณเคยเห็นใครที่มีโชคหล่นทับมีบุญหล่นทับแต่สักพักหนึ่งก็กลับมามีชีวิตแบบเดิมคุณเคยเห็นใครที่อาจจะได้รับโอกาสที่ดีในช่วงเวลาหนึ่งแต่สักพักหนึ่งเขาก็กลับมาเป็นคนที่ไม่พยายามหรือไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเดิมคุณเคยเจอกรณีศึกษาแบบนี้ไหมครับคุณผู้ฟังนี่แหละครับคือสิ่งที่เป็นเทอร์โมสแตทของมนุษย์หากเทอร์โมสแตทของคุณถูกตั้งค่าไว้อย่างถูกต้องสิ่งนี้จะอยู่เหนือทุกปัจจัยแวดล้อมที่คุณควบคุมไม่ได้ทั้งหลายเพราะเรามักจะหาทางกลับไปอยู่ที่จุดเทอร์โมสแตทของเราถูกเซตค่าเอาไว้ซึ่งนั่นก็คือตัวตนนั่นแหละครับก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันต่อครับผมมีสิ่งสำคัญในการพัฒนาตัวเองของทุกท่านนี่คือหนึ่งในซัพพลีเมนต์ที่ผมใช้ในกิจวัตรยามเช้าซึ่งอาหารเสริมตัวนี้คือกิงโกบิโลบาจากแบรนด์ Clarity ครับหรือสารสกัดจากใบแปะก๊วยจากงานวิจัยครับได้ค้นพบว่ากลไกสำคัญของกิงโกบิโลบาคือการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนเลือดไปสู่สมองและแน่นอนเมื่อประสิทธิภาพการไหลเวียนเหล่านี้ดีขึ้นออกซิเจนก็สามารถไปเลี้ยงสมองของคุณได้ดีขึ้นถูกต้องไหมครับดังนั้นเมื่อมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เราจะเห็นว่าทั้งชาวจีนและชาวญี่ปุ่นได้ใช้สารสกัดจากใบแปะก๊วยมาอย่างยาวนานและทุกวันนี้ก็ยังมีการใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันและแน่นอนครับสำหรับตัวผมเองการเริ่มกิจวัตรยามเช้าด้วยกิงโกบิโลบาคือส่วนหนึ่งของรูทีนที่สำคัญครับเพียงวันละ1 แคปซูลในตอนเช้าเพื่อเตรียมความพร้อมในการใช้ความคิดที่มีประสิทธิภาพทุกท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.clarity.asia/thelibrarylearn ครับหรือคลิกลิงก์ที่ description ได้เลยครับเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้และเรามาเรียนรู้กันต่อครับนะครับมนุษย์จะหาทางกลับไปอยู่จุดที่เทอร์โมสแตทของเขาถูกตั้งค่าเอาไว้คุณผู้ฟังคิดว่าเทอร์โมสแตทของตัวเองอยู่ในจุดที่คุณพึงพอใจแล้วหรือยังครับผมอาจจะให้คุณผู้ฟังทบทวนความจริงแล้วกันนะครับ
อย่างแรกที่เห็นได้ง่ายเลยก็คือเรื่องการเงินหากคุณอยากร่ำรวยแต่เทอร์โมสแตทไม่ได้ถูกเซตค่าให้เหมาะกับความร่ำรวยผลสุดท้ายที่เกิดขึ้นคืออะไรครับทุกท่านรวยแป๊บเดียวถูกต้องไหมครับแต่ถ้าคุณผู้ฟังยกระดับเทอร์โมสแตทของตัวเองให้สอดคล้องกับความร่ำรวยต่อให้ตอนนั้นคุณอาจจะยังไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นแต่อนาคตคุณจะร่ำรวยแน่ๆครับการันตีครับมันคล้ายๆอะไรรู้ไหมครับกฎแห่งแรงดึงดูดนั่นเองเราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการแต่เราจะได้ในสิ่งที่เราเป็นและผมเชื่อว่าตรงนี้คุณผู้ฟังเข้าใจกันชัดเจนครับ3วิธีนี้แหละครับจะทำให้ค่าเทอร์โมสแตทของคุณเพิ่มสูงขึ้นคุณจะได้พลังอีก1เทอร์โมสแตทไปวิธีที่1 faith คุณเชื่อหรือศรัทธาในอะไรหากคุณมีความเชื่อหรือศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมกับความสำเร็จระดับเทอร์โมสแตทของคุณจะสูงขึ้นครับเคยได้ยินคำที่ว่าที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไหมครับคุณจะมีศรัทธาหรือมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นอะไรก็ได้ครับบางคนอาจจะเป็นศาสนาบางคนอาจจะเป็นจินตภาพความสำเร็จบางคนอาจจะเป็นโรลโมเดลหรือใครสักคนที่เขารู้สึกศรัทธาสิ่งเหล่านี้แหละครับสามารถยกระดับเทอร์โมสแตทของคนได้ต่อไปอย่างที่2 intention แปลได้อีกอย่างคือความตั้งใจอย่างมีสติครับความตั้งใจอย่างมีสติคือการมุ่งมั่นและมีความทะเยอทะยานในจุดที่เหมาะสมไม่ใช่การตกเป็นทาสของความทะเยอทะยานครับยกตัวอย่างผมอยากประสบความสำเร็จในการสร้างธุรกิจที่สร้างคุณค่าให้กับโลกผมมีความทะเยอทะยานมากครับวันๆผมพัฒนาธุรกิจผมพยายามที่จะเรียนรู้การเป็นผู้บริหารที่ดีแต่ในขณะเดียวกันผมก็ไม่ได้ละทิ้งสุขภาพไม่ได้ละทิ้งความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้ละทิ้งการดูแลตัวเองอันนี้แหละครับคือการไม่ได้ตกเป็นทาสของแพชชั่นแต่ถ้าผมอยากประสบความสำเร็จเพียงอย่างเดียวและผมละทิ้งทุกอย่างในชีวิตละทิ้งสุขภาพละทิ้งความสุขปล่อยให้อารมณ์ด้านลบเข้ามาครอบงำอันนี้แหละครับคือการตั้งใจแบบเป็นทาสของความทะเยอทะยานและคุณผู้ฟังล่ะครับผมเชื่อว่าการที่คุณมาฟังคลิปนี้คุณก็กำลังพัฒนาตัวเองตั้งใจที่จะยกระดับชีวิตคุณเป็นนายของความทะเยอทะยานหรือเป็นผู้รับใช้ความทะเยอทะยานครับมีแค่ท่านที่ตอบได้ครับอย่างที่3ในการเพิ่มเทอร์โมสแตทครับ people การคบค้าสมาคมประโยคคลาสสิกครับเราจะเป็นไปตามคนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดหากคุณมีคนที่ดีซึ่งถ้าเราจะมาขยายความคำว่าคนที่ดีสำหรับคุณมันน่าจะเป็นอะไรที่นานแต่คนที่ดีแล้วสามารถผลักดันความสำเร็จให้คุณได้คือหนึ่งในสิ่งสำคัญมากๆที่จะเพิ่มเทอร์โมสแตทให้ครับแค่3อย่างนี้เทอร์โมสแตทคุณเพิ่มขึ้นเลยข้อแรกคือเชื่อหรือศรัทธาการมีเป้าหมายก็คือการมีความเชื่อและความศรัทธานะครับอย่างที่2คือความตั้งใจและอย่างที่3คือการคัดเลือกคนที่ดีเข้ามาในชีวิตครับคุณอยากจะประสบความสำเร็จแบบไหนเข้าหาคนแบบนั้นแหละครับง่ายๆแค่นี้เลยต่อไปครับเฟสที่2 one more matrix ข้อนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงภาพยนตร์เรื่อง The Matrix ครับว่าด้วยหนัง The Matrix โลกจำลองที่สร้างขึ้นจาก AI จนกระทั่งมี The One ก็คือพระเอกของเรื่องครับที่เล่นโดย Keanu Reeves The One คนนี้เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะกอบกู้มนุษย์จากโลก The Matrix ซึ่งผมอยากให้คุณผู้ฟังมองไปรอบๆตัวเองนะครับคุณอยู่ใน The Matrix อยู่นะครับและ Matrix ที่คุณกำลังเห็นอยู่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจาก AI ครับมันถูกสร้างขึ้นจากตัวคุณเองสิ่งนี้มีความหมายว่าอะไรรู้ไหมครับหากวันนี้เราไม่พึงพอใจกับชีวิตเราเจอความเครียดเราไม่พึงพอใจกับงานกับสถานะทางการเงินนั่นคือ Matrix หรือชีวิตที่เราสร้างขึ้นมาเองครับเราคือผู้รับผิดชอบชีวิตตัวเองนั่นเองอันนี้อาจจะฟังดูเป็นข่าวร้าย
แต่ข่าวดีคืออะไรรู้ไหมครับตัวคุณก็คือ The One ใน The Matrix นี้เองคุณมีอิทธิพลและมีอำนาจในการกอบกู้ตัวคุณเองจากโลก The Matrix ที่คุณไม่ชอบคุณคือ The One ครับต้องบอกแบบนี้แล้วกันครับคุณสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น The One หรือจะเป็นอย่างอื่นหรือจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับ The Matrix แล้วก็ไม่พึงพอใจกับ Matrix นั้นมันคือการเลือกทั้งสิ้นครับดังนั้น Matrix ของเราจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับฟิลเตอร์ที่เรามองโลกนั่นเองคอนเซปต์แค่นี้ก่อนครับขอแค่ให้คุณผู้ฟังได้ incantation หรือกระตุ้นกับตัวเองว่าเราคือ The One เรามีอำนาจในการกอบกู้ชีวิตตัวเองเพียงแค่เข้าใจตรงนี้ครับคุณก็ประสบความสำเร็จมาถึงจุดครึ่งหนึ่งแล้วครับต่อไปมาที่เฟสที่3 one more try พยายามอีกครั้งหนึ่งปรัชญาต้นไผ่ทุกท่านยังจำได้ไหมครับสมมติหากคุณอยากจะปลูกต้นไผ่ในช่วงปีแรก2ปีแรกและ3ปีแรกต่อให้คุณจะรดน้ำพรวนดินหว่านปุ๋ยหว่านเมล็ดขนาดไหนต้นไผ่มันก็จะเติบโตเพียงเล็กน้อยครับจนคุณรู้สึกว่าไม่ได้คุ้มค่ากับความพยายามจนกระทั่งเมื่อผ่านช่วงปีที่3ไปจนถึงปีที่5ต้นไผ่ถ้าหากคุณดูแลเขาดีรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยหลังจาก 3-5 ปีมันจะโตแบบทวีคูณจนคุณเห็นได้ชัดเลยแม้แต่ธรรมชาติก็สอนเราได้ครับทุกสิ่งที่คุณพยายามไปบางครั้งคุณอาจจะไม่ได้เห็นผลลัพธ์หรือคุณอาจจะเห็นผลลัพธ์เพียงแค่น้อยนิดแต่ครับต่อให้คุณจะเห็นหรือไม่เห็นแต่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเสมอและเมื่อมันถึงเวลาที่เหมาะสมต้นไผ่แห่งความสำเร็จของคุณมันจะเติบโตขึ้นอย่างทวีคูณมันไม่ได้เติบโตจากการที่คุณหว่านปุ๋ยครั้งที่100ครับมันเติบโตจากการที่คุณหว่านปุ๋ยครั้งที่1ครั้งที่2และคุณยังไม่ยอมแพ้จนคุณหว่านไปถึงครั้งที่100ดังนั้นครับทุกสิ่งที่คุณพยายามลงไปมันมีความหมายเสมอผมชอบประโยคนึงครับชีวิตจะไม่มอบให้เราจนกว่าเราจะพยายามจริงๆนี่คือคอนเซปต์ของ One More Try ครับต่อไปเรามาพูดเฟสที่4หากคุณควบคุมสิ่งนี้ได้คุณจะเป็นนายของชีวิตและคุณจะไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ด้านลบของตัวเองอีกเลยครับ One more emotional อีกหนึ่งอารมณ์ทำอย่างไรเราถึงจะเป็นคนที่มีอำนาจเหนืออารมณ์ของตัวเองเพราะต้องยอมรับครับหลายครั้งปัญหาในชีวิตผลลัพธ์แย่ๆในชีวิตมันมีต้นตอมาจากอารมณ์ด้านลบของเราเองและเพื่อที่จะให้คุณเข้าใจสิ่งนี้ครับผมจะนำโมเดล4 Rock จาก NLP มาให้คุณดูนะครับขอแค่คุณรู้ก่อนว่าคุณมีหินก้อนใดก้อนหนึ่งอยู่หรือเปล่าหินก้อนที่1คือความคิดด้านลบหินก้อนที่2คืออารมณ์ด้านลบหินก้อนที่3คือความเชื่อที่จำกัดและหินก้อนที่4คือความย้อนแย้งในตัวเองหากคุณอยากจะเป็นคนที่เอาชนะอารมณ์ของตัวเองได้การเข้าใจหินทั้ง4ก้อนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังมากครับเพราะโมเดลการบริหารจัดการอารมณ์จริงๆมีเยอะครับแต่นี่คือโมเดลที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่ผมเจอมาแล้วชีวิตของมนุษย์เป็นเหมือนสายน้ำครับหากสายน้ำไม่ได้มีอะไรมาขวางกั้นมันก็จะไหลน้ำก็จะใสสะอาดถูกต้องไหมครับแต่ทีนี้หากมีก้อนหินผุดขึ้นมาเยอะๆน้ำมันก็จะไหลได้ไม่เร็วพอมันไหลไม่ค่อยได้น้ำก็จะเริ่มขุ่นและเมื่อหินมันใหญ่ขึ้นไปอีกจากน้ำที่ขุ่นจะเริ่มเป็นโคลนชีวิตเราเป็นแบบนั้นเลยครับเมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยให้หินทั้ง4ก้อนนี้มาขวางกั้นกระแสน้ำแห่งชีวิตน้ำจะเริ่มขุ่นและมันอาจจะกลายเป็นโคลนนี่คือสิ่งที่เราจะต้องจัดการครับหินก้อนแรกคือความคิดด้านลบว่าด้วยความคิดอะไรก็ตามที่มองผลลัพธ์
ที่เลวร้ายและไม่มองหาถึงวิธีแก้หรือโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้นพูดได้ง่ายๆก็คือเราสามารถมองผลลัพธ์ที่แย่ได้ครับแต่เราต้องมองวิธีแก้ปัญหาด้วยแต่สมมติคุณผู้ฟังเคยเจอใครที่พร่ำบ่นกับชีวิตไหมครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้คิดที่จะแก้ปัญหาเลยนั่นแหละครับความคิดด้านลบก้อนหินก้อนที่2คืออารมณ์ด้านลบ negative emotion อารมณ์ด้านลบมักจะเชื่อมโยงกับความคิดด้านลบความโกรธความเกลียดความอิจฉาความโลภล้วนเป็นอารมณ์ด้านลบการเท่าทันสิ่งนี้และการไม่ปล่อยให้ตัวเองไหลไปตาม negative emotion ก็คือการค่อยๆกระเทาะก้อนหินก้อนที่2ออกก้อนหินก้อนที่3ครับ limiting belief ความเชื่อที่จำกัดศักยภาพตนเองเราทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวเราก็ล้มเหลวเราไม่ได้มีวาสนาหรือพูดได้อีกเป็นร้อยเป็นพันเลยครับที่เกี่ยวข้องกับ limiting belief limiting belief ครับประโยคสั้นๆครับไม่ว่าเราจะเชื่อว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้ความเชื่อนั้นถูกต้องแล้วครับคำถามก็คือเรากำลังส่งมอบความเชื่ออะไรให้กับจิตใต้สำนึกของตัวเองและก้อนหินก้อนที่4คือ internal conflict ความย้อนแย้งในตัวเองดูได้ง่ายๆแบบนี้ครับคนที่มี internal conflict ที่แรงนะครับจะเป็นคนแพนิคง่ายหรือโลกนั่นเองภาษาไทยนะครับเพราะอะไรคนที่มี internal conflict ครับจะเจอความย้อนแย้งภายในแล้วเขาจะเกิดอารมณ์ด้านลบได้เร็วมากแล้วเวลาเจออะไรที่ช็อกเขาจะแพนิคเขาจะไม่สามารถรับมือกับปัญหาได้ด้วยความสุขุมเพราะคอนฟลิกต์มันเกิดขึ้นมาจากภายในของเขาตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองอาการแพนิคนั่นเองครับ ดังนั้นคุณคิดว่าหินทั้ง4ก้อนนี้หินก้อนไหนมันไปบังกระแสน้ำแห่งชีวิตของคุณผู้ฟังอยู่หรือเปล่าครับถ้าคุณเจอก้อนหินก้อนใดก้อนหนึ่งซึ่งเรามีทุกคนครับอยู่ที่ว่าจะใหญ่หรือจะเล็กค่อยๆกระเทาะออกครับและวันหนึ่งกระแสน้ำแห่งชีวิตของคุณจะไหลได้อย่างสมดุลจบนะครับในเรื่องของ One More Emotional หากทำตามที่หนังสือเล่มนี้ได้บอกคุณจะมีอารมณ์ที่ยกระดับสูงขึ้นทันทีเฟสที่5ครับ One More People เพิ่มคุณภาพคนรอบตัวของคุณอีก1อย่างคุณจะทำได้ไม่ดีไปกว่าคนในวงในของคุณนี่คือคำสำคัญของหนังสือเล่มนี้นะครับคุณจะไปได้ไม่ไกลเกินกว่าคนในวงในของคุณหรือความสัมพันธ์ที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุดอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบของคนเป็นๆก็ได้นะครับคอนเทนต์ที่คุณดูหนังสือที่คุณอ่านก็เป็นคนวงในของคุณได้ผมมีโอกาสได้ไปเล่าเรื่องของการพัฒนาคอนเทนต์นะครับผมจำได้ว่าผมเปิดประโยคไปแบบนี้ครับคอนเทนต์ที่คุณดูจะเป็นตัวกำหนดเลยว่าอนาคตของคุณต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรและคุณผู้ฟังก็สามารถดูได้ครับลองหยิบโทรศัพท์แล้วก็เข้าโซเชียลมีเดียแล้วก็จับเวลา10 วิแล้วลองไถดูครับว่าสื่อที่คุณเจอส่วนใหญ่เป็นสื่อแบบไหน 1. พัฒนาตัวเองพัฒนาความคิดกับ 2. เป็นสื่อในแง่ลบดราม่าซุบซิบแล้วก็ไม่ได้มีการพัฒนาการอะไรในการเสพสื่อนั้นเลยคุณเจอสื่อประเภทไหนครับนี่ก็คือคนวงในของคุณในขณะเดียวกันความสัมพันธ์ผมจำประโยคนึงที่เคยพูดในหนังสือทุน3ประการเอาไว้ได้นะครับหากคุณผู้ฟังเป็นเพื่อนกับคุณอีลอน มัสก์คุณมีเพื่อนเป็นมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กคุณมีเพื่อนเป็นเจฟ เบโซสแล้วพวกเขาก็ยอมรับว่าคุณเป็นเพื่อนเขาด้วยผมก็อาจจะพออนุมานได้ว่าคุณก็คือมหาเศรษฐีอีกคนหนึ่งเพราะอะไรครับเราไม่ได้เลือกเพื่อนคบอย่างเดียวครับเพื่อนก็เลือกคบเราด้วยหากเราไม่คอนเนคกับใครสักคนเขาก็จะไม่คอนเนคกับเราเรากับเขาก็จะเป็นเพื่อนกันไม่ได้ดังนั้นเพื่อนของคุณผู้ฟัง
ก็คือภาพสะท้อนตัวคุณอีกคนหนึ่งได้เหมือนกันครับคำถามก็คือเพื่อนของคุณผู้ฟังในตอนนี้ใช่คนที่คุณอยากจะเป็นหรือเปล่าครับลองดูนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราจะได้ทบทวนสิ่งนี้กันเฟสที่6 one more dream เพิ่มอีกหนึ่งความฝันสำหรับเฟสนี้ผมจะมีคำถามให้คุณอยู่3ข้อเพื่อที่ว่าคุณจะได้เพิ่มระดับความฝันของตัวเองคำถามข้อที่1ฟังดีๆนะครับคุณผู้ฟังครับความฝันของคุณจริงๆคืออะไรครับตอบผมมาได้เลยครับเยี่ยมครับจะเขียนก็ได้นะครับคำถามข้อที่2ครับก่อนที่คุณจะตายคุณจะฝากอะไรไว้ให้กับโลกใบนี้ครับและคำถามข้อสุดท้ายครับแล้วการใช้ชีวิตของคุณในทุกวันนี้ได้ฝากสิ่งเหล่านั้นไว้อย่างไรถ้าคุณตอบทั้ง3คำถามนี้ได้สิ่งที่ผมอยากจะขอจากคุณผู้ฟังคือคอมเมนต์ให้หน่อยครับเพราะคุณเชื่อไหมครับยังมีอีกหลายคนที่ตอบคำถามนี้ได้ไม่ชัดหรือตอบไม่ได้เลยและถ้าเขามาเห็นคำตอบของคุณคุณจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคอมมูนิตี้นี้ครับและเมื่อนั้นคุณคือผู้นำ3คำถามนี้ครับสำคัญมากนะครับในการเพิ่มระดับความฝันของคุณเองหรือคุณผู้ฟังท่านใดยังรู้สึกตอบคำถามนี้ไม่ได้ลองดูแล้วกันครับคุณเคยพูดประโยคเหล่านี้หรือเปล่าฉันอ้วนเกินไปฉันเด็กเกินไปมันยากเกินไปฉันแก่เกินไปฉันทำไม่ได้มันไม่ดีพอคุณเคยพูดประโยคเหล่านี้หรือไม่ครับตัวสุดท้ายคือฉันไม่ดีพอนะครับหากคุณเคยพูดประโยคเหล่านี้นั่นแหละครับคือสาเหตุที่ว่าทำไมคุณยังตอบคำถามทั้ง3ข้อนี้ได้ไม่ชัดเพราะมันคือ limiting belief นั่นเองดังนั้นวิธีแรกในการที่คุณจะมีจินตนาการถึงความฝันก็คือพูดในสิ่งตรงข้ามที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับอ้วนเกินไปเด็กเกินไปแก่เกินไปฉันไม่ดีพอลองเปลี่ยนครับคุณสุขภาพดีคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณยังมีชีวิตอยู่คุณมีศักยภาพในการสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองเปลี่ยนแค่นี้เองครับต่อไปครับเฟสที่7 one more uncomfortable อีกหนึ่งความทรหดผมจะขออนุญาตนำประโยคของคุณลูเทอร์คิงมานะครับตัวประเมินคุณค่ามนุษย์ไม่ได้วัดตอนที่เขาอยู่อย่างสุขสบายแต่วัดตอนที่เขาต้องเผชิญกับความยากลำบากความท้าทายและความขัดแย้งนี่ต่างหากคือการวัดคุณค่าตัวตนมนุษย์หากคุณต้องการมีชีวิตที่สมปรารถนาทั้งความสุขและความสำเร็จซึ่งผมเชื่อว่าคุณต้องการคุณจะต้องยอมรับก่อนว่าความลำบากคือสิ่งจำเป็นความไม่สะดวกสบายคือหนึ่งในสิ่งที่คุณจะต้องกล้ารับมันเข้ามาในชีวิตลองคิดภาพเจ้าของธุรกิจผู้บริหารพันล้านนะครับในช่วงแรกเริ่มเขาทำงานหนักมากถูกต้องไหมครับหรือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตใครก็ได้ที่คุณดูเป็นโรลโมเดลลองไปดูกิจวัตรของเขาครับจะไม่เหมือนกับคนทั่วไปเลยเพราะเขารู้ครับว่าความทรหดความลำบากและวินัยคือสิ่งที่จำเป็นดังนั้นจงเริ่มต้นด้วยการทำสิ่งที่ยากแล้วในภายหลังที่เหลือจะง่ายความพอใจและความนับถือตนเองมาจากการทำงานที่ยากให้สำเร็จเฟสที่8ครับ one more leadership อีกหนึ่งภาวะผู้นำหากคุณยกระดับภาวะผู้นำของตัวเองได้มาอีก1ขั้นระดับความสำเร็จของคุณทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นมาอีก1ขั้นด้วยเช่นกันหากคุณช่วยใครบางคนทำสิ่งที่ยากได้ด้วยตัวเขาเองคุณคือผู้นำ
ต่อไปนี้คือองค์ประกอบของผู้นำครับจะมีอยู่3อย่างและผมอยากให้คุณผู้ฟังลองเอามาทบทวนกับตัวเององค์ประกอบที่1มีความฝันอันยิ่งใหญ่ครับคุณจำเป็นต้องมีความฝันที่ใหญ่มากพอที่จะให้คนอื่นเอาความฝันของพวกเขามาใส่ร่วมกับคุณเพราะเมื่อคุณมีความฝันมีวิสัยทัศน์หรือมีปณิธานที่ใหญ่มากพอพวกเขาจะได้แรงบันดาลใจจากคุณและพวกเขาจะอยากร่วมทางกับคุณด้วยและเชื่อเถอะครับทุกคนล้วนมีความฝันส่วนบุคคลหรือเป็นของตัวเองการที่เขารู้สึกว่าหากเขาร่วมงานกับคุณและความฝันของเขาจะประสบความสำเร็จไปด้วยคุณคือผู้นำชั้นยอดครับดังนั้นทุกคนที่คุณเป็นผู้นำพวกเขาไม่จำเป็นต้องเชื่อในสิ่งที่คุณพูดแต่คุณเองต่างหากต้องเชื่อในสิ่งที่คุณสื่อออกไปอันนี้คือองค์ประกอบที่1การมีความฝันอันยิ่งใหญ่ครับองค์ประกอบที่2จงใช้พรสวรรค์และจุดแข็งของทั้งตนและผู้อื่นหากคุณให้ปลาปีนต้นไม้ปลามันก็จะคิดว่ามันช่างไร้ความสามารถแล้วมันก็จะคิดแบบนั้นไปทั้งชีวิตแต่ถ้าคุณให้ปลาไปว่ายน้ำมันก็จะรู้สึกว่ามันช่างเก่งมันมีศักยภาพและมันพร้อมที่จะโลดแล่นไปในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่และถ้าคุณเป็นผู้นำคุณจะต้องเอาปลาไปว่ายน้ำครับและสุดท้ายครับคุณจะต้องรู้ว่าผู้ตามของคุณต้องการอะไรความต้องการพื้นฐาน6ประการของมนุษย์ข้อที่1 certainty ครับความแน่นอนหรือความมั่นคงข้อที่2คือ variety ความตื่นเต้นการได้ประสบการณ์ใหม่ๆการได้พบเจอคนใหม่ๆการได้โอกาสใหม่ๆความต้องการที่3คือการได้รับความสำคัญหรือการได้รับการยอมรับ significant นั่นเอง4ครับคือการได้รับความรักหรือ love หรือการได้ส่งมอบความรัก5การเติบโตหรือ growth และ6คือการได้ช่วยเหลือผู้อื่น contribution ครับความต้องการพื้นฐาน6ประการของมนุษย์จะมีอยู่เพียงเท่านี้ครับหน้าที่ของผู้นำคือจะต้องรู้ให้ได้ว่าผู้ตามของคุณรวมถึงตัวคุณเองด้วยให้ความสำคัญกับความต้องการพื้นฐานตัวไหนมากที่สุดการที่คุณรู้สิ่งนี้ครับคุณจะเข้าใจปรัชญาชีวิตอย่างหนึ่งคุณไม่สามารถเป็นผู้นำแบบเดียวกับทุกคนในโลกนี้ได้หรืออีกอย่างหนึ่งครับคุณไม่สามารถใช้สไตล์ความเป็นผู้นำเพียงแค่แบบเดียวในการรับมือกับมนุษย์ได้คุณจะต้องยืดหยุ่นปรับตัวเป็นเหมือนน้ำนั่นเองนี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือ The Power of One More ที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับหวังว่าคุณผู้ฟังจะได้เพิ่มไปอีก1ระดับความสำเร็จของตัวเองและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะเรียนรู้กับพวกเราให้เข้มข้นลึกซึ้งกว่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่าน Premium Content ครับในช่วงนี้เราเริ่มมีอัปเดตเนื้อหาเจาะลึกมากขึ้นแล้วบางเนื้อหาผมก็ไม่สามารถเอามาพูดออกสื่อได้นะครับเพราะยังมีความคลุมเครือกับบางศาสตร์มันก็ดาร์กมากจริงๆเราเลยเอาไปทำไว้ใน Premium Content ทั้ง Good to Great Executive Super Influence ทุกท่านสามารถดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับหรือจะกดปุ่มจอย YouTube Membership แล้วก็เลือก Premium Content ได้เลยและวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยัวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ